ามเป็นวิตามินต่อนะครับจากปฏิโยใช้งานจะดีนะเพราะว่าสัตว์นอนชิดตรงนั้นแล้วก็มีเหตุการณ์สัตว์หายใจเกิดขึ้นนะครับแก้ไขเป็นประมาณ3-4 นาทีนะครับใช้ในประเด็นตัวแรกก็คือจริงๆนะแล้วก็สุดท้ายก้อนนะก็บวกด้วยที่เป็นซัพพลายร่วมด้วยก็คือแบบคือว่าเริ่มลงนอนเนี่ยประมาณบ่าย 3-4 คือ10 นาทีหลังจากที่ว่ามีไปแล้วนะรูปแรกไปแล้วก็ตัดอันนี้ตัดเป็นอาการทุกข์นะก็ตัดนอนจริงก็5 แก้วคือพวกนี้ด้วยลงจริงนะฮะละลายเมื่อถ่าย4 โมงครึ่งนะฮะก็อันนี้ต้นตามจากนี้ต่อมาครับก็4 โมง 33เวลาของคอนเซ็ปต์ของโซนี่นะก็2 นาทีจากให้ไทฟันไปแล้วก็เอาเป็นโซนี่ก็12 นาทีหลังจากที่แรกไปนะก็4 โมง 45นะครับก็เป็นเอฟผมก็อาจารย์ก็วันนี้ก็ต้องแจ้งไหนคือว่าวันนี้ก็เป็นเคสแรกนะแล้วก็เป็นเคสที่พิเศษที่ว่าใช้เดินตีนำอันแรกก็จะดูเวลาคือว่าใครก็สนใจเลยมึงดูกันใกล้ชิดพิเศษนะอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีแล้วก็มองมุมอะไรที่มีฮะด้วยการคุยกันอะไรเงี้ยทำให้การสนทนาระหว่างการเล่นเนี่ยจะไม่ชัดนะครับเลยในการสื่อสารก็มาดูนิดนึงก็ข้อที่3นั่นคือว่าเราก็คิดว่าก็คือได้ยินมานานนะว่าเคสของเสือเนี่ยก็แบบแคปเมียเกิดทุกครั้งเลยเนี่ยโดยเฉพาะการเคสที่จะมีนะแล้วโดยคิดว่าถ้าเรามีความพร้อมเนี่ยถ้าเราไม่ได้เคสของวายถึงเนี่ยถ้าเรามีความพร้อมทุกอย่างก็ควรจะให้เต็มที่เลยดีไหมไม่ได้ป้องกันก็คือสอบเราจะเที่ยวรู้แต่แรกเลยดีกว่าก็สุดท้ายนะก็ต้องดูยอดเลยนะคือว่าตอนที่เราวัดในข้อตาเนี่ยก็จะเป็นทั้งงานเด็กทั้งการหายใจเป็นเนี้ยเท่ากันแต่ถ้าในกรณีที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเหลือเนี่ยมันจะปัญหาเสียเยอะเนี่ยเราจะเน้นเลทให้มากๆกว่านี้แล้วก็เร็วนะก็การสำเร็จรวบนะก็คนปลอดภัยก็ใช้เวลาการทำงานที่ค่อนข้างสั้นนะก็ระทึกพอสมควรก็เคสนี้ก็คือว่าหลังจากนี้ผมเนี่ยทำทั้งปลาทั้งเสือเนี่ยก็ให้ประสบการณ์การแก้ไขปัญหาได้เยอะคิดว่า5 คนถึง5 คนน้อยไปไหมในการทำงานบางอย่างเสียหรือว่าคนเป็นไม่กี่คนหรือว่าจริงๆพอแล้วแต่ว่าจ็อบไม่เคลียร์หรือว่าอะไรหรือว่าไม่จะพอนะแต่ว่าถ้าอยากที่ทำศึกษามีลิเตอร์มีอะไรที่ศึกษาแล้วนะน่าจะพอแล้ว First, I would like to compliment this group. They have identified the problem. And that's important for what you do. They have identified the problem, and all of you should be learning from that. And then we'll go into the problems later. But first, it would be congratulated if they've identified the problem. Translate that, and I'd like to have Dave proceed with it. สามารถรู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรนะคะคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกแล้วก็
อย่างที่เราเห็นก็คือมันเกิดปัญหาเนี่ยขึ้นอาจารย์เลยอยากให้ดูตรงนี้เป็นตัวอย่างแล้วเรียนรู้ร่วมกันว่าต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่าอย่างพวกนี้ต้องทำสอนตัวเนี่ยเราจะทำยังไงจะป้องกันปัญหายังไง You're going to have to get used to too many people. Because when you do things like that, you're going to have a lot of people. You have to have somebody that takes charge and gets the job done and make sure the animal is safe. And that's what the team leader, that's your responsibility. I don't care if you make people mad. Your job is to get the job done and make sure the animal is safe. Period. ก็เรื่องtoo many people กับ under pressure อะไรเงี้ยหนูบอกว่าควรจะทำตัวให้คุ้นเคยเพราะมันจะเกิดสถานการณ์อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ที่สำคัญคือคนที่เป็น leader หรือเป็นหัวหน้าทีมอ่ะต้องแสดง power แสดงแบบความรับผิดชอบอย่างเงี้ยต้องดูภาพรวมคือเราก็เอาสัตว์เราสำคัญทีมเราเป็นสำคัญอย่างเงี้ยแต่ไม่หมายว่าจะทำให้ใครโกรธหรือแบบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะต้องบอกเขาว่าบอกเขาด้วยความรุนแรงมากเลยอันนี้คือเราโฟกัสตรงนี้นะเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องเจออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดแบบตัดตรงตัดหลุดจะมีทั้งนักข่าวจะมีนักผู้ว่าตำรวจอะไรเงี้ยเราต้องแบบว่ายืนออกมาข้างหน้าแล้วก็แบบเราไม่ต้องสิ่งอย่างเงี้ยต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แบบนี้ Okay. I'd like to, if somebody has a question, there's 5 people left. So I'd like to put a question back to you. You've got 5 people. You're way out in the forest. Near the tigers, you have 5 people. So I'd like you to tell me what each one of the 5 people is. ก็ดร.ไม่เห็นว่าเราจะมีคันเลือก5 คนในวันพอใช่ป่ะแต่ก็เราให้ที่สถานการณ์ว่าถ้าเราเข้าไปในป่าแล้วเสือมันติดแถบอยู่เนี้ยติดแล้วอยู่อ่ะ5 คนนี้ทำอะไรบ้างเราของแต่ละคน Oh. And just making sure one of the 5 is put on the radio wrong. I don't have to. ต่างหากคนนึงแล้วต้องติดในดิโอพาร่าและอีก4 คนเนี่ยทำอะไรบ้างก็มีบางอย่าง You know, if I'm chasing a tiger in America, let's finish here. Dave was asking a very important question. แต่ถ้าเป็นแอปหนึ่งหานาทีอะมันก็ทำให้ทันช่วงที่เสร็จแล้ว Okay, we're ready for an answer. We're not ready for more discussion. That's what happens. Too much talking over the tiger. Give him an answer. I guess you didn't hear me. Okay. Tell me one job. Second job. Second job is the leader, he was
music is very much good for the respiratory like they can respiratory or not. Monitor desperation and acid sleep apnea. What's ABC? ABC, you know? What? Not cap, airway, breathing, and circulation. So my question is, you got 2 gone, now you only got 3 left. Can one person do ABC? Okay. Now you have 2 minutes. Maybe you have 2 minutes. What are the last 3 minutes? Okay, go ahead. All right. You can't give the drug, and I can't give a dose, and then make you responsible for monitoring. Okay, you understand? Okay, what I like about this is what happens. You have those, or whatever. Those are good. So you have those. You make sure everyone does. Those are exactly the role. And the only other thing I ask for is the ABC person calls out the information without asking. The man in charge, or the woman in charge, they have to hear the ABC person. I think that's great. Yeah, what I've observed is too much talking that doesn't relate to what's happening to the animal. Understand that? It's very important.
The talking is going on, once we have that tiger down and the bear down, has to relate directly to what we're doing on the animal at that time. And it also provides information for everybody else on the team. Just like we said, when an injection is being given, the person saying, I'm injecting. So the person up there may be looking in the mouth, have the mouth open. If the injection mouth closes, the person could have their hand in there. You have to communicate. And it has to be just not what you're going to do Friday night or if you want a beer after it's done. What is happening to the animal now? What you're doing to the animal now? What you're finding with people in the team need to know. ก็คุณเขาก็เห็นว่าตำแหน่งก็โอเคก็อยากให้คนที่ดู ABC เงี้ยค่ะมีการพูดสื่อสารกันในกลุ่มให้ข้อมูลว่าสัตว์เลยนะคะว่าแต่อะไรยังไงอย่างเงี้ยในขณะที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแต่ก็จะรู้ว่าสภาวะของสัตว์อยู่ในสภาวะอะไรก็สมมติก็บอกว่าอยากคุยกันเพื่อเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับสัตว์ก็การสื่อสารในกลุ่มเนี้ยก็ควรจะพูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อการทำงานมากที่สุดอย่างเช่นไหนจะฉีดยาที่ลุงก็เตือนหลายๆรอบว่าให้บอกคนข้างหน้าบางทีเนี่ยเขากำลังทำฟันทำอะไรมืออยู่ในปากเนี่ยพอฉีดยาแล้วบาดเจ็บมันจะตามมืออะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่การสื่อสารในกลุ่มสำคัญแต่ไม่ได้เมาส์แล้วก็เคยเป็นก็เห็นมาถ้าคนทำงานไหวได้กับเรื่องมากขึ้นก็น่าจะได้I want to say something more. When I do wildlife work in Thailand, I would love to have someone who has regular. I think one thing you're saying is complete recovery. That's a misnomer. Some of these animals won't be completely recovered till tomorrow. Okay? You're saying complete recovery in 6 or 7 minutes. That's not true. Complete recovery is the animal status before you dart it. Okay? The recovery, the time is right, but we just have to get the right name for it. Okay? ก็พูดเรื่องอะไรของพี่ที่เขาเรียกที่เราได้เขียนไปคุณหมอไม่ใช่ของคุณที่เขาพูดคือของที่เขาไม่ใช่จริงเลยมันจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะคือสัตว์ในสภาพก่อนที่เราจะวางยาที่เขาเรียกว่าของคุณที่เขาไม่ได้ The other thing, I think a lot of you need practice with finding the jugular vein, finding the other veins. Your rangers and your other people that work with you are going to evaluate you on how well you get a blood sample. And that's the same way in the zoo. The veterinarian is evaluated by the keeper if you can get a blood sample, not if you can do fantastic surgery or, do this. Okay? If you need practice with physical examination, we have dogs around here that you can look in the ear, palpate. Use that. I mean, it's not an exotic animal, but you learn from doing it. The other thing with looking in the eyes, I think tomorrow night, in between the karaoke sign, we will bring the ophthalmoscope and everybody can look into everybody else's eyes if you want to get that close to them. But this is how you're going to learn. Okay, I'm being serious. You're going to have to practice. And make sure that you can get a blood sample. เรื่องการฝึกทักษะเนี่ยอย่างที่เราก็มีเทคนิคมาหลายรอบการตรวจตาตรวจหูอะไรเงี้ยค่ะการเข้าเพจก็แนะนำว่าไปทำกับหมาอะไรมาทำอะไรนี้ก็ได้หรือว่าตรวจตาเนี่ยก็ให้ฝึกการใช้อุปกรณ์แล้วฝึกกับเพื่อนพวกนี้แล้วเราเก็บแล้วก็มาลองส่องตากันดูเนี่ยอย่าดูย้ำเรื่องการเก็บบัตรวิชาการหาเส้นฝึกการดูซูล่าแล้วก็เส้นเลือดอื่นในสัตว์แต่ละชนิดอย่างเงี้ยแต่ละชนิดที่มีไม่เหมือนกันแกบอกว่าเป็นจุดที่คนอื่นเขาจะประเมินศักยภาพของเราในเรื่องการคิดเวทเขาอาจไม่ได้แบบประเมินว่าเราจะผ่าตัดแบบถ้าหรือร่างกายที่ขนาดไหนได้แค่เบสิกว่าเราสามารถเก็บเลือดได้และอย่างวันนี้ในสุดโค้งคุณเขาก็แนะนำว่ามันจะมีเทลเวนอย่างเงี้ยก็คือในสัตว์แต่ละสปีชีส์เนี่ยมันก็จะมีเส้นแต่ที่มันเด่นต่างกันเงี้ยคือให้เราเทลมากแล้วทำให้คล่อง You can practice blood samples on each other too. มอโลแจ็คคูล่าเจต
ดูแลเพื่อน Very good job.